หน่วยคอมมานโดทางอากาศสังกัดหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษกองทัพอากาศสหรัฐและหน่วยคอมมานโดทางอากาศอิตาลีดำเนินการฝึกทางการแพทย์ medical training บนเครื่องบินขนส่ง C-146A Wolfhound ในระหว่างการฝึก Emerald Warrior 25.1 ในแอริโซนา 3 กุมภาพันธ์ 2025 ได้รับการสนับสนุนโดยหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสหรัฐ U.S. Special Operations Command Emerald Warrior เป็นการฝึกปฏิบัติการพิเศษร่วมและผสมที่เตรียมพร้อมกำลังรบ U.S. SOCOM U.S. Special Operations Command Forces หน่วยผู้สนับสนุนตามแบบกองกำลังพันธมิตรและการประสานงานระหว่างหน่วยองค์ประกอบเพื่อตอบโต้ต่อภัยคุกคามหลายรูปแบบในทุกขอบเขตระดับความรุนแรงของความขัดแย้งคอมมานโดทางอากาศก้าวเข้าสู่เครื่องบินทำการขนยุทโธปกรณ์ขึ้นบน C-146A Wolfhound วางผู้บาดเจ็บจำลองลงบนเปลหามก่อนขึ้นเครื่องบินนำส่งยุทโธปกรณ์ลงจากเครื่องบินโดยใช้เปลสนามเตรียมพร้อมยกเปลผู้ป่วยก่อนขึ้นเครื่องบินให้การดูแลผู้บาดเจ็บจำลองบนอากาศยาน Wolfhound ทำการสื่อสารเพื่อบอกวิธีหรืออธิบายแนวทางการรักษาผู้บาดเจ็บจำลองขณะอยู่บนเครื่องบินทำการตรวจดูชุดให้น้ำเกลือขณะอยู่บน C-146 เพื่อให้แน่ใจว่าชุดดังกล่าวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ปลอดภัยและพร้อมใช้งานก่อนนำไปใช้กับผู้ป่วยทำการสอดสายน้ำเกลือเข้าที่แขนของผู้ป่วยจำลองขณะอยู่บนเครื่องบินปฏิบัติภารกิจทางการแพทย์ฉุกเฉินบนอากาศยานโดยเป็นการจำลองสถานการณ์ผู้ป่วยจริงที่ต้องการการฉีดสารน้ำทางหลอดเลือดดำทำการเจาะเลือดกำลังพลบาดเจ็บเช็คอัตราการเต้นของหัวใจด้วยเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว Herbert Field Florida Air Force Special Operations Command จะเป็นเจ้าภาพจัดการฝึก Emerald Warrior ที่วนซ้ำมาในครั้งนี้ระหว่างวันที่ 27 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2025 เป็นส่วนหนึ่งของตารางการฝึกต่อเนื่อง Emerald Warrior มอบสถานที่สำหรับการฝึกที่สมจริงนำเสนอภาพที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดสถานการณ์ระดับความสูงที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบความพร้อมในหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลายเหล่าทัพในประเทศพันธมิตรการฝึกจะจัดขึ้นในสถานที่ต่างๆทั่วสหรัฐอเมริกาในแอริโซนาและแคลิฟอร์เนียสอดคล้องกับกลยุทธ์เชิงแนะนำของ Air Force Special Operations Command การฝึกซ้อมนี้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบและยืนยันความถูกต้องของกลยุทธ์กลวิธีและขั้นตอนที่หน่วยงานต่างๆฝึกฝนรับคมตลอดทั้งปีขณะทดสอบยุทธวิธีปฏิบัติการรบแบบคล่องตัว Agile Combat Employment และทดลองใช้ความสามารถที่เกิดขึ้นใหม่ยุทธวิธีปฏิบัติการทางทหารอย่างรวดเร็วของกองทัพอากาศสหรัฐที่เน้นความคล่องตัวและยืดหยุ่นในการปฏิบัติการแนวคิดการปฏิบัติการทางทหารโดยเฉพาะของกองทัพอากาศสหรัฐและเนโตที่เน้นการกระจายกำลังไปยังฐานทัพที่หลากหลายและตั้งอยู่ระยะสั้นเพื่อเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบินในขณะที่กำลังสร้างอำนาจการรบและสร้างความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้าม Agile Combat Employment เป็นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การปฏิบัติการทางทหารให้ยืดหยุ่นมากขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่โดยเฉพาะภัยจากการโจมตีระยะไกล A2AD Anti-Access Aerial Deny คือยุทธศาสตร์ทางทหารที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามเข้าถึงพื้นที่ปฏิบัติการ Anti-Access และจำกัดอิสรภาพในการเคลื่อนที่และปฏิบัติการของกองกำลังนั้นภายในพื้นที่ Aerial Deny ยุทธศาสตร์นี้มักใช้โดยประเทศที่เสียเปรียบทางอำนาจทางทหารเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับตนเองโดยอาศัยเทคโนโลยีเช่นขีปนาวุธพิสัยไกลขีปนาวุธนำวิถีและระบบป้องกันภัยทางอากาศเพื่อยับยั้งหรือชะลอการเคลื่อนที่ของกองกำลังศัตรูโดยเฉพาะกองกำลังที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่าเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา A2AD Anti-Access Aerial Deny ปฏิเสธการเข้าถึงและการป้องกันพื้นที่โดยการติดตั้งระบบอาวุธนำวิถีและขีปนาวุธพิสัยไกลระยะต่างๆเพื่อสร้างแนวรับทางยุทธศาสตร์รอบประเทศและใช้ขีดความสามารถของทุกเหล่าทัพเข้าโจมตีกำลังต่างๆทั้งทางยุทธการและยุทธวิธีร่วมกับการใช้กำลังรบเช่นเรือบรรทุกเครื่องบินเรือดำน้ำอากาศยานเรือผิวน้ำทำหน้าที่เป็นทั้งหน่วยยิงและหน่วยชี้เป้านอกจากนี้ Emerald Warrior ยังเตรียมกำลังพลของ Air Force Special Operations Command ให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจร่วมและผสมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหน่วยคอมมานโดทางอากาศจะเสริมสร้างความสามารถปฏิบัติการร่วมกันโดยบูรณาการหน่วยกองทัพอากาศตามแบบหน่วยที่ทำงานร่วมกันระหว่างเหล่าทัพและประเทศพันธมิตรและหุ้นส่วนที่เข้าร่วม
ตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนเบื้องต้นจนถึงการปฏิบัติภารกิจผู้อยู่อาศัยใกล้สถานที่ฝึกอาจพบการเคลื่อนไหวทางทหารมีโอกาสที่จะมีทหารยานพาหนะทางทหารการซ้อมรบหรือการปฏิบัติการทางทหารอื่นๆที่เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติในพื้นที่ของตนการฝึกอบรมทั้งหมดจะเกิดขึ้นณสถานที่ที่ถูกกำหนดไว้และประสานงานกับส่วนราชการท้องถิ่น U.S. Air Force Video by Staff Sergeant Tyler McQuiston เรียบเรียงและแปลโดย Vanolly Hunter Trying to see. Plot as much. Interesting. You're not gonna do the Kellys, right? You're just gonna do overhead. That's why I remember I showed you the moving like that, because that happens a lot. Forgot exactly how it looks. Oh no, it's in the water like where you put a camelback. Keep 4 up here. You're putting this needle in there before too, and you just hold this just in case. Be a bitch if you pull this out when you go in. I can put my bag in myself. Let's see. Wait. Well, this is gonna make it go better. Hey, can you actually give me his blood over here? Do you want his blood? Yeah. Ow, bro. Kind of. It's been a while since I got an IV. The nose to tragus of the ear, bottom of the ear. I'll take. So this would be too small. Yeah. Yeah. This is a big dude. See, Dad has good ideas. Right there. Yeah, I just put a piece of black tape over the back because it came out like 4 or 5 times on me yesterday. Yeah, he gave out. Do you have any training with the Ukrainian? No. Are you ready? No, I wish. They're doing a lot of good medicine though. Yeah, I went last year with Yes. We're on final, by the way.